นะครับธงชัยแม็กอินไตร์นะครับเป็นคุณสุภามรอยู่ตรงนี้แล้วนะครับมีโอกาสเข้าชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับแล้วก็รับไปเลยนะครับถ้าหากว่าเป็นไปจริงนะฮะบ้านจากโครงการบ้านพักสอนรังสิตคลองสานและรถยนต์มิตซูบิชิแลนเซอร์ซีเดียรวมแล้วก็3 ล้านนะครับจากวิทยาช้างรออยู่ตรงนี้แล้วนะครับส่วนค่ำคืนนี้นะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ทางด้านนี้เลยนะครับนี่แฟนพันธุ์แท้ธงชัยแม็กอินไตร์ประกาศนียบัตรทองคำอีก1นะฮะนี่คือทองคำแท้ๆนะครับในเครือของห้างทองเล่งหงนะครับบริษัทเอปิกเอเชียจำกัดนะครับธงชัยแม็กอินไตร์ทองคำแท้ๆนะวางคู่กันนะครับรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับไปที่เครื่องครัวแซเลสซีลตรานกนางนวลค่อยๆดูนะว่ามีอะไรบ้างพี่เบิร์ตนำอะไรมาให้บ้านนะครับในค่ำคืนนี้โอ้โหใหญ่ยักษ์ตรงนี้เลยนะครับเป็นกรอบสวยหรูนี่ยกไปได้เลยนะครับเขียนว่ารางวัลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ธงชัยแม็กอินไตร์เป็นการรวบรวมภาพนะฮะของพี่เบิร์ตในอริยบทต่างๆนะฮะตั้งแต่ยุคก่อนยุคเก่ายุคใหม่นี่รวมกันนี่ร่วมพันภาพที่สำคัญนี่รูปใหญ่ยักษ์ตรงนี้มีการเขียนเอาไว้ให้ด้วยนะครับนี่ช่วยกันอ่านเก็บไว้ทุกๆเรื่องราวรอยยิ้มที่เราเคยมีเป็นเพลงนะครับเก็บไว้รวมกันเป็นอะไรความสุขความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุดได้ดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตตลอดไหมก็เกือบจะทุกครั้งลงทุนไปเท่าไหร่แล้วครับซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถได้จากนี้เป็นต้นไปบริษัท GMM แกรมมี่จำกัดมหาชนมอบบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตธงชัยแม็กอินไตร์นะครับให้ฟรีตลอดชีวิตจากนี้ไม่ว่าพี่เบิร์ตจะเล่นกี่รอบคุณจะเป็นบุคคลพิเศษที่ดูฟรีตลอดชีวิตเป็นยังไงบ้างดีใจอะไรเนี่ยวันนี้ใส่อะไรบ้างฟีเจอร์เพียบเลยนาฬิกานี่อะไรเนี่ยเครื่องรางนำโชคเหมือนพี่เบิร์ตจะมีสมัยหนึ่งที่พี่เบิร์ตเคยใส่อย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีสิ่งดีๆนะฮะมาตรงนี้มาใกล้ๆตรงนี้มาช่วยกันอ่านหน่อยสิช่วยกันอ่านนี่รางวัลสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ธงชัยแม็กอินไตร์นี่เก็บไว้ดีๆนะครับพี่เบิร์ตรักวงนี้มากขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆกับน้องธงชัยแม็กอินไตร์สิ่งที่เราคุ้นและเห็นอยู่ตลอดคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตก็จะเห็นแหวนสวยๆหรูๆขณะนี้ครับอยู่ที่นี่แล้วครับเอาละครับแหวนวงนี้คือวงที่ธงชัยแม็กอินไตร์นะครับไม่ว่าคนที่อยู่ในวงการหรือนอกวงการหรือเป็นเพียงแต่แฟนคอนเสิร์ตรู้ดีอยู่แล้วว่าธงชัยแม็กอินไตร์นะครับสวมวงนี้อยู่ตลอดบัดนี้เป็นต้นไปพี่เบิร์ตไม่มีวงนี้แล้วนะครับอยู่ที่นี่แล้วนะครับมอบให้กับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของพี่เบิร์ตในค่ำคืนนี้ครับเอาละครับขอโชคดีมาที่เบียร์ช้างครับโอ้โหวันนี้ต้องถือว่าสุดยอดนะฮะของขวัญของรางวัลนะครับที่พี่เบิร์ตนำมาให้อย่างเทใจจริงๆนะครับสำหรับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเขานะครับต้องถูกเท่านั้นนะครับถามไม่รู้จะยากหรือเปล่าด้วยนะครับและสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นี่ยากทุกข้อเลยนะครับไม่มีเวลาบังคับนะครับฟังให้ดีครับคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวของธงชัยแม็กอินไตร์นะครับทุกครั้งที่มีการจัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่จะได้รับความสนใจจากแฟนเพลงนะครับทุกเพศทุกวัยจำนวนมากมายต้องถือว่ามหาศาลนะครับเรียกว่าจัดกี่รอบก็ถือว่าไม่เพียงพอต่อแฟนๆของธงชัยแม็กอินไตร์ดังนั้นคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตจึงถูกจัดขึ้นมามากมายหลายครั้งต่อหลายครั้งหลายรอบต่อหลายรอบด้วยกันคำถามครับถามว่าคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตจัดการแสดงมาแล้วทั้งหมดกี่รอบครับมีไวท์บอร์ดไหมคะไวท์บอร์ดดีกว่านะฮะจะได้ช่วยคิดแล้วเราจะเดินไปดูใกล้ๆนะฮะจัดมาแล้วกี่ครั้งรู้ไหมฮะ7 ครั้ง7 ครั้งเอาเลยนะฮะดูครั้งที่1กี่รอบค่อยๆเขียนไปครับครั้งแรกอีกแบบจะบินไปให้ไกลสุดขอบฟ้ามันอยู่ในมือมนุษย์บูมแมลงความสุขความทรงจำอยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างในฝันแล้วก็อโรคาโอ้โหมีเขียนมากสุดด้วยนะครับไปดูกับแม่
ครั้งแรกเนี่ยไม่แน่ใจค่ะเอาที่ไล่มานะแกไล่จากท้ายมานะกลางๆขับไปขับมานะฮะแล้วมาเหลือครั้งแรกนี่ไม่แน่ใจเพราะสมัยนั้นนี่คืออันนี้คือแบบเบิร์ดครั้งแรกเลยเป็นประวัติศาสตร์เลยได้มาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ลองรวมดูนะ16 K20ถ้าอย่างนั้นเอาละครับพร้อมแล้วเมื่อไหร่บอกนะครับได้ค่ะเอาละครับพยักหน้าแล้วนะครับทุกคนมาอวยพรให้เธอถูกให้ได้นะครับพร้อมค่ะคิดลังเลอยู่พอสมควรนะครับหายใจไม่ทั่วท้องนะครับจะถูกหรือเปล่านะครับแหวนวงนี้วงเดียวนี่ก็ทุกคนก็ซีดปากเลยนะฮะทั้งหมดกี่รอบนะครับตอบครับ108 รอบ108 รอบนะครับตอบมาแล้วเรียบร้อยผู้ที่จะมาเฉลยคำตอบนี้ก็คือคุณธงชัยไมค์อินไตนะครับขอให้โชคดีนะครับทั้งหมดที่เล่นคอนเสิร์ตเลยแบบเบิร์ดกี่รอบโอ้ยเล่นมาตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยาเริ่มแตกใหม่ๆเลยนะทั้งหมดนับแล้วได้แก่ทั้งหมดสุดได้แก่ไปเฉลยในห้องดีกว่าบอยพ่ออะไรมาเฉลยในห้องห้องชายมาที่ป่าโอ้เอาแล้วนะครับเฉลยอยู่ในจอนี่ไม่พอเพียงนะครับต้องมาเฉลยในห้องนะครับสุภามรรอคำตอบที่ขนาดนี้นะครับน้ำตาปริ่มๆแล้วนะครับถ้าผิดขาดใจแน่เลยพี่เบิร์ตคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตทั้งหมดนั้นกี่รอบอธิษฐานไว้ยิ่งกับสอบเอ็นกันอีกแล้วครับเนี่ยทั้งหมด100 อัพอยู่แล้วมันเกิน105 106ก็ไม่ใช่108ครับต่อกันและกันนะครับน้ำตาไหลร่วงตรงนี้นะครับผมว่าสุภาพรอยากจะพูดอะไรแน่เลยมันจะเป็นไงบ้างโอ้ยพูดไม่ได้แล้วนอกจากบีบีรักคุณแม่แล้วบีบีก็รักพ่อเบิร์ตบีบีเอาละครับ4 คนเข้ามาด้วยเลยขึ้นมาได้เลยนะครับมาใกล้ๆได้เลยนะครับเอาพี่เบิร์ตมอบให้หน่อยครับพี่เบิร์ตเริ่มจากถ้วยรางวัลเลยนะครับทางด้านนี้ก่อนครับพี่เบิร์ตครับทางด้านนี้นะครับถ้วยรางวัลนะครับมอบได้เลยเอาละครับสุดยอดใจมันแท้นะครับออกมาทางด้านนี้ก็แตะไว้นะครับพี่เบิร์ตมอบหน่อยแตะไว้หน่อยแตะไว้หน่อยมารับเลยโอ้โหแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับของพี่เบิร์ตนี่ดูฟรีตลอดชีวิตนะครับขอบคุณ GMM Grammy ด้วยนะครับขอบคุณนะครับวงนี้โอ้โหสวยเลยโอ้พี่เบิร์ตพูดกับแฟนมันท้อหน่อยก็ทุกคำถามนะครับที่ถามมาเนี่ยมันอยู่ในใจแล้วมันทุกมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมน้องถึงตอบได้กันอย่างนี้ทุกคนเลยมันก็ได้อันเดอร์ไลน์ลงไปอีกคือความรักความผูกพันที่เรามีต่อกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยพี่เบิร์ตว่าทุกคนเป็นแฟนพันธ์แท้ของพี่เบิร์ตหมดเลยเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ตขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่ยิ่งใหญ่เลยแต่มันเป็นแค่ความรักเท่านั้นโอ้โหแต่ต่อพวกเราทุกคนนะครับที่มาแข่งขันด้วยนะครับก่อนแล้วโอ้อยากจะบอกพวกเราทุกคนที่มาในห้องส่งนานี้ด้วยนะครับโอ้มีหอมด้วยโอ้กระถือว่าน่าชื่นใจยินดีนะครับนี่คือความรักที่แฟนพันธ์แท้มีต่อพี่เบิร์ตนะครับและอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าพี่เบิร์ต
มาดูตั้งแต่เราแข่งขันตั้งแต่แรกสุดเลย มาเฝ้ามาแอบอยู่มาดูอยู่ตั้งแต่แรกสุดเลย และก็เห็นว่ามีเซอร์ไพรส์สุดท้ายจะมาให้ด้วย ครับ อะไร ด้ เป็น ตยม อะ มา ไร ให้ด้วยครับ สำหรับสุภามรพวกเรามาน้ำลายไหลกันเถอะเพราะไม่ใช่ของเราพี่เบิร์ดอ่านให้หน่อยครับ อ่านให้หน่อยครับ โดยอ่านว่า มือพี่ถือไมค์มือนี้ถือไมค์ร้องเพลงให้น้องๆฟังมานานแล้ว และสัญญารักนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เรารู้กัน แฟนพันธ์แท้ อ๋อเอาละครับก็เป็นสัญลักษณ์แฟนพันธ์แท้นะครับพี่เบิร์ดนะครับได้กดมือนะครับของตัวเองลงไปตรงนี้นะครับอ๋อสวยครับสวยครับสวยนะฮะเป็นภาพนะฮะเป็นภาพได้รับโชว์ทุกคนเลยโอ้สิริมงคลก็ถือว่าเป็นสุดยอดแฟนพันธ์แท้นะครับเอาไปเก็บไว้ได้ด้วยนะเป็นยังไง มันตื้นตันมันคือรักและศรัทธาพี่เบิร์ดมานาน แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้แล้วคือทุกอย่างนี่บีมอบให้คุณแม่หมดเลย ดีจัดดีที่สุดเลย แหมค่ำคืนนี้นะครับคงจะปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศของความสุขนะฮะความปลื้มปิติคนดูในห้องส่งทานนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแฟนๆพี่เบิร์ดนี่เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับคงจะจบท้ายด้วยความประทับใจอย่างนี้นะครับแล้วมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้กับแฟนพันธ์แท้นะฮะทิ้งท้ายอะไรดีพวกเรา รักพี่เบิร์ดที่สุดในโลกค่ะ เป็น3 สิ่งที่รักมากที่สุดค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็รักพี่เบิร์ดที่สุดในโลกเหมือนกันเลยนะครับขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับธงชัยแม็กอินไตร์นะครับ